สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มารีวิวโอ้โหนี่ค่ะแข่งสัตว์ใต้ท้องทะเลตัวนี้ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะเครื่องชั่วโมงใช่ไหมใช่แล้วแข็งหรือยังแข่งแล้วสิโอ้โหโอ้โอ้โหสุดยอดเฮ้ยมีตัวอะไรบ้างเนี่ยเห็นด้านล่างไหมเนี่ยโอ้โหเห็นด้านล่างไหมว่าเห็นด้านล่างไหมเห็อ่ะนค่ะแม่ลองจับดูสิแม่ลองจับดูสิเปียกไหม อ้าวไม่เปียก ไหนนู่นลองจับดูสิอุ้ยไม่เปียกเลยเฮ้ยเพราะว่ามันอะไรคะ มันแข็งแล้วค่ะโอ้โห5 ชั่วโมงเลยว่าจะมาไปจีบเองอ่ะ หนึ่ง เอา ชั่ว มา โมง 1 ชั่วโมงใช่ไหมนึ่งอุ้ยมันมองเห็นด้านล่างไหมนี่ตรงนี้เรียบลองสิ ดิว้ายเฮ้ย โอ้มีปลาดาวด้วย ลองยกดูสิลองรูปดูสิวิเปียกมากเดี๋ยวขอแกะได้ไหม ได้เกตเลย เฮ้ยตรงนี้ลื่นตรงนี้เรียบเต่ามากโอ้โหนี่ด้วยต่อไปก็แกะออกหาก่อนหาอะไรเดี๋ยวหาก่อนเปิดออกเดี๋ยวล้วงนี่ไงหนูหาปลากระเบนไปแล้วอีก2โอ้โหปูอีก2โอ้โหเหลืออีก2เอาปลาไปอะไร เฮ้ย น่ะ นี่ตัวอะไร ช้อน ช้อนมาอยู่ได้ไง ไปน่ะจะไปอะไรจะไปอะไรคะ ไปอะไรออกมาดูสิมีตัวอะไรบ้างใต้ท้องทะเลน่ะเหลือตัวอะไรบ้าง เย็นไหมลูก โอ้โหอุ้ยกินเอาออกมาแหวะไข่ กัดแล้วกัดนิ้วแล้ว แหวะต่อไปก็คือการเล่นได้นี่ไงแม่ดูนะ ค่ะ ดักด้วยชะมัดดักด้วยชะมัดแม่ดูสิ อุ้ย หูอีก2ทางนู้นด้วย เฮ้ยปลาดาวเห็นปลาดาวอยู่ข้างล่างหรือเปล่า โอ้ยอยู่ไหนใช่จริงๆ ใช่ไหม ใช่หมดหรือยัง หมดแล้วที่ก็ขยับ ข้างล่างหมดหรือยัง ไปอะไรปลาหมึกโอ้โหสุดท้ายก็คืออะไรสุดท้ายก็คืออะไรพ่อแซม หมดแล้วมั้งสาหร่าย สลัดบ้างนี่ข่าวก่อนเป็นไหน หมดแล้วมั้งคะโอเคหมดแล้วค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะเอาฝากช่องหน่อยเร็ว บายบาย อย่าลืม กดติดตาม ช่องคลิปทักทีมด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ บายบายจุ๊บกล้องเลย